นับสนุนโดยสุกี้ MKเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาวินชีเด็กทอดรหัสบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของดาวินชีที่เป็นผู้ใหญ่ ครั้งนี้ได้ยินเสียงเรียกร้องมาเยอะมากว่าอยากให้มีเวอร์ชั่นเด็กบ้าง ถูกต้อง และนี่ค่ะเราก็จัดให้เลย เย้ น่ารักมากๆเลยทุกคนเลยนะคะ ถูกต้องนะครับอย่างที่น้องซาร่าบอกนะครับ ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนนะชื่นชอบดาวินชีผู้ใหญ่มาก ค่ะ นะครับก็เลยขอรีเควสหน่อยละกันนะครับว่าดาวินชีเด็กเนี่ยจะมีได้ไหมนะครับเราก็จัดมาให้เลยแต่กติกาต้องบอกก่อนว่าแตกต่างเลยนะฮะ ค่ะ ไม่มีคู่แข่งขันนะครับ อ้าว รวมถึงนี่นะฮะมีผู้ช่วยผมมาด้วย มีผู้ช่วยมาด้วยน้องมายูนี้ไม่ได้ลงแข่ง ไม่ได้ลงแข่ง แต่จะมาช่วย แต่ไม่รู้จะช่วยให้ยุ่งยากเปล่าช่วยยุ่งยากเปล่ามายู พี่ อุ้ยเห็นไหมพี่เขาก็บอกพี่เต็มเลย เต็มเลย ใช่ไหมลูกพี่ใช่ไหมใช่ไหมลูก พี่จะมาไหน พี่จะมาไหมพี่จะเล่นหรือเปล่า พี่มาไหนเหรอ เออ พี่ไปไหนเหรอ ก็อยู่ตรงนี้ไงพี่ก็อยู่ตรงนี้แหละเนาะ นี่ เอางี้ต้องบอกกติกาก่อนนะครับว่าสำหรับดาวินชีผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยจะเป็น2คนมาแข่งกัน ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นดาวินชีเด็กทรหัสของเรานะครับจะคนเดียวเท่านั้น กติกาเด็กถอดรหัสทางรายการจะสุ่มผู้เล่นครั้งละ1 คน เพื่อเข้าสู่การถอดรหัส 5 ข้อด้วยกัน โดยในแต่ละข้อนั้นจะมีรางวัลให้เลือก 2 ชิ้น เมื่อตอบถูกจะมีสิทธิ์เลือกรางวัลเพียง 1 ชิ้นเท่านั้น หากตอบผิดของรางวัลในข้อนั้นจะตกเป็นของทีมสตีลทันที และเมื่อผู้เล่นถอดรหัสได้ถูกต้องทั้ง 5 ข้อ จะมีโบนัสเป็นของเล่นชุดพิเศษให้ไปอีกด้วยครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าดาวินชีกลับชาติมาเกิดเป็นเด็กคนไหนกันแน่เอ้าเชิญครับไป โดยทางรายการนั้นจะได้คัดสรรเหล่าเด็กถอดรหัสที่น่ารัก รวมทั้งมีความสามารถฉลาดหลักแหลม เข้ามาร่วมรายการจำนวน 21 ชีวิตครับ และเดี๋ยวเราจะทำการแรนดอมเพื่อหา 1 คนลงมาเล่นเกมกับเราครับ และที่ขาดไม่ได้อีก1 จุดก็คือห้องสังเกตการณ์ที่เหล่าคุณพ่อคุณแม่จะมาคอยให้กำลังใจ รวมถึงสร้างเซอร์ไพรส์ในรายการอีกด้วยต้องติดตามกันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าน้องๆนะ1 ใน 21 คนนี้นะครับจะได้มายืนอยู่ข้างหน้า ถ้าอย่างนั้นนะครับคุณซาร่า คะ เลือกน้องมา1 คนครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เลือกใครดี เดี๋ยวพี่ซ่าจะทำการแรนดอม ไฟตกที่ใครคนนั้นได้เล่นนะคะ พร้อมยัง 1 2 ไฟมา โอเค Come on baby มาเลย คนแรกนะฮะคนแรกเลย พร้อมยัง เดี๋ยวก่อน เอาสิ Are you ready You ready sure Can you speak Thai อ้าวแล้วครับ โอเค เราจะดูกันแล้วนะวันนี้ เชิญ ไป เชิญเชิญทั้างหน้าเลยลูกมาเลย อ่ะเดินมาเท่ มาแล้วออสซี่ ๆคนแรก สวัสดีครับออสซี่ สวัสดีครับ ออสซี่ชื่อจริงชื่ออะไรลูก ชื่อจริงชื่อว่าธีนาเทพไคเลนวาลิศครับ อายุเท่าไหร่ลูก 5 ขวบค ห้า รับ ขวบนะครับเป็นลูกครึ่งสัญชาติอะไรลูก เป็นลูกครึ่งคุณแม่เป็นอะไรคะ คุณแม่เป็น คุณแม่เป็นลูกครึ่งไทยครับ คุณแม่เป็นลูกครึ่งไทย คุณพ่อเป็น เป็นอะไร ลู ลู ก ก ครึ่งอะไร ลูกครึ่งอะไรลูก เออเป็นออสเตรเลียกับไทยแลนด์ครับ ผมด้วย ออสเตรเลีกับอะไร ประ นะ เทศอะไรนะครับ ผมก็ด้วย อ๋อผมก็ ผมก็ด้ ด้ ว วย ยนะฮะ แล้วที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย อยู่เมืองอะไรครับ อะไรลูก พี่บอกให้ไหมพี่บอกให้ไหม อ่ะ แม่ไม่แน่ใจอ่ะว่าบุคาโนอ่ะมันอยู่ออสเตรเลียหรือเปล่า อะไรนะ บุคาโนไม่แน่ใจว่าบุคาโนอยู่ออสเตรเลียหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรลูก ทำงานคุณแม่ไม่ได้ทำงาน แต่คุณพ่อทำงานบิลกินีครับอยู่ที่ป่า อยู่ที่ป่า ทำอะไรอยู่ที่ป่านะคะ ทำอะไรลูกจับจระเข้เหรอครับ ไม่ใช่ครับ แล้วทำอะไรลูก ทำซ่อมซ่อมอะไรลูก ซ่อมถนนอยู่ที่ป่าไว้ให้ขับได้ไว้ให้ไม่ให้มัน บุ๋มเหรอ ถนนบุ๋ม ไม่ให้มัน ให้มันเรียบ ซ่อมถนนอยู่ที่ป่า ใช่ไหมลูก ให้รถเนี่ยเข้าไปได้ ใช่แล้วก็ไม่ให้มัน
ไม่ให้มันติดอยู่ใน อืม ป่า แล้วป่าที่พ่ออยู่เนี่ยชื่ออะไรลูกป่าอะไร ป่าชื่อป่าว่าอะไร forest forest แม่คุณไม่รู้ ป่าคือ อยู่ forest ที่ไหนคุณซาร่าป่าฟอเรสต์ ป่า forest อยู่แถวหนองจอกมีอะไรจะบอกกับพี่ซาร่าไหมครับ ไม่มี ขอบคุณครับ โอเค ทุกคนตบมือให้ออสซี่หน่อยแล้วให้กำลังใจ โอเคทุกคน ต้องบอกเลยนะถ้าออสซี่ตอบไม่ได้ เรามีสิทธิ์สติลนะคะทุกคน เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูของชิ้นแรกกันก่อน ตกลงไหม ตกลง ห้ามจับนะลูกนะ ครับ เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับ ขอของนะฮะจาก Enfagrow A+ มา อะไรอ่ะจับนะอย่าจับนะออสซี่ อย่าจับนะลูกนะ ดูได้แต่อย่าจับนะ อันนี้ของเล่นของเรานี่เอง ไม่รู้นะฮะ มีของเล่นชิ้นนี้1ชิ้นแล้ว เอาละครับ เราจะมาดูของรางวัลชิ้นต่อไปนะครับ ขอของรางวัลจากแฮลชีสเวเฟอร์ซอสไส้ครีมรสชีสมาแล้วเป็นทองคำ สร้อยคอทองคำเฮ้ยออสซี่ นี่นะฮะ สร้อยคอทองคำเลยนะ ฮะ สร้อยคอทองคำรู้จักเปล่า รู้จัก เออ โอเคนะฮะ มีของสองสิ่งนี้นะครับ วางอยู่ข้างหน้าออสซี่นะครับ แต่ออสซี่ต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนนะลูกนะ ถ้าตอบได้ลุงจะให้เลือกไปเลย ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง แต่ถ้าตอบผิดแน่นอนนะครับ สิทธิ์จะตกไปอยู่อีก 20 คนทางนู้นนะทางนู้นรออยู่แล้วนะครับ ทางนู้นรออยู่แล้วนะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่า รหัสภาพนี้มีกี่พยางค์ผู้ช่วยครับ ภาพนี้มีกี่พยางค์ครับ 2 ภาพนี้นะฮะบอกมาแล้วนะครับ2พยางค์ขอรหัสภาพครับเอาละรหัสภาพนี้ถอดมาแล้วเป็นอะไร เห็นอะไรบ้างลูก เห็นห่านกับแก้ว งานเข้าเลยสิครับคุณผู้ชม เห็นภาพนี้เป็นห่าน แล้วแบบนี้น้องออสซี่จะถอดรหัสที่เหลือได้หรือเปล่าครับเนี่ย ไหนห่าน นี่ไงห่านตัวสีขาว อันนั้นห่านเป็นสีขาว ใช่ห่านหรือเปล่า อันนั้นใช่ห่านของแม่ เป็นห่านของแม่ แม่มีห่านอย่างนี้อยู่ที่บ้าน ใช่ไหม อีกภาพหนึ่งเป็น แก้ว เป็นแก้วนะฮะทำไมตัวนู้นถึงดูเป็นห่านลูกอาซี่ ก็เพราะว่ามันขามันสีแดงแล้วก็ตัวมันสีขาว แล้วก็มันจะเหมือนเป็นห่าน เหมือนเป็นห่าน เพราะตัวสีขาว ขาเป็นสีแดง ภาษาอังกฤษมีไหม มี มีด้วย ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก goose glass อะไรนะ glass goose ลาอะไรนะลากลาส glass กลาส goose กูด กูสแปลว่าอะไรกูส กูดแปลว่า ห่าน หานกูดแปลว่าหาน กูสแปลว่าอาหารแล้วกลาสแปลว่า แล้วกลาสแปลว่า แก้ว รวมกันเป็นกูด รวมเป็น goose glass แปลว่า แปลว่า ห่านแก้ว เอาละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยออสซี่ต้องรวมคำให้ได้นะลูก รวมคำแล้ว ฮะ เป็นว่าพูดด้วยกันเลยใช่ไหม ใช่ พูดด้วยกันเลย อยู่ต้องรวมมันเลย แล้วก็ตอบมาเป็นคำตอบ รหัสภาพนี้ถอดมาแล้วเป็นอะไร ผมไม่ต้องคิดผมรู้ ไม่ต้องคิดเลย รู้เลย อย่างนั้นเลย โอ้โห มั่นใจนะ ถ้าตอบผิดปุ๊บนะ มีคนก็ลงมาเลือกของไปเลยนะ โดนสติลนะ โดนสติล เอ นะ อ เอาแล้วครับ ถ้ามั่นใจแล้วนะฮะ จะกดปุ่มกดเลยนะ พร้อมยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว กดปุ่มนะ กดปุ่มนะครับ ตอบว่า ห่านแก้ว
ห่านแก้ว ยากันยุงตาห่านแก้ว ตอบมาเรียบร้อยแล้วนะทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นลูก ก็เพราะว่ามันมีรูปห่านกับมีรูปแก้ว รวมกันเป็นห่านแก้วหรือแก้วห่านก็ได้ รวมกันเป็นห่านแก้ว หรือแก้วหานก็ได้ หรือแก้วห่านก็ได้ ตอบมาเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะครับ มาฟังคำตอบนะ ว่าถูกหรือผิดนะ ถ้าผิดเป็นสิทธิ์ของข้างบนนะ แต่ถ้าถูกเลือกของไปชิ้นหนึ่งตกลงไหม ลง เอาละครับ ตอบมาเรียบร้อยนะว่าห่านแก้วนะลูกนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะไปฟังคำตอบนะครับว่าคำตอบที่ถูกต้องคือห่านแก้วหรือเปล่านะฮะ และคำตอบนี้นะครับ ผิดนะลูก ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ก๊าซกู๊ดไม่ใช่ห่านแก้วอ่ะ เอาละฮะ แก๊งสตีลเตรียมนะ ตอนนี้นะครับเรากำลังต้องเตรียมตัวเพื่อจะสติลกันแล้ว เพราะฉะนั้นใครรู้คำตอบเอามือจับหูไว้เลย รู้คำตอบให้กดปุ่มตามสัญญาณที่พี่พูดนับ 3 2 1กดเลยสติลเลย อ่า ทีมได้ค่ะ หมายเลขหนึ่งนะครับ น้อง ผม คิมเป็นยังไงคะหนูชื่อจริงชื่ออะไรคะ ปฏิตาใจกล้าค่ะ อ๋อแล้วหนูคิดว่าหนูตอบคำตอบนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ หนูเห็นภาพอะไรกับภาพอะไรคะ นกกับแก้วค่ะ นกกับแก้วมั่นใจเหรอ มั่นใจค่ะ มั่นใจขนาดไหนคะ มากเลยค่ะ มากเลยเหรอ ถ้าเห็นรูปนกกับแก้วสองพยางค์หนูคิดว่าคำตอบคืออะไรคะ นกแก้วค่ะ นกแก้วอ่ะพี่หนุ่ม ถ้าเกิดตอบถูกได้รับของเล่นไปเลย แต่ถ้าตอบผิดไม่ได้นะคะ แต่ตอบมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอบมาแล้วนะครับว่าเป็น นกแก้วค่ะ มั่นใจ นกแก้ว กี่เปอร์เซ็นต์คะ 100%เลยค่ะ 100%นะครับ เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นไปฟังคำตอบนะฮะและคำตอบนี้นะครับ ถูกครับฮะ แล้วของรางวัลเลย มาเลย ถ้าอย่างนั้นหนูพรีมได้ของรางวัลไปเลยค่ะ โอเค เอาไปเลย แหมเหมือนของเล่นจะมีแรงดึงดูด มากกว่าสร้อยคอทองคำซะอีกครับ คุณพ่อคุณแม่นี่ก็อดไปตามระเบียบนะครับงานนี้ ส่วนน้องออสซี่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะยังเหลืออีกหลายข้อที่มีของเล่นรอแจกอยู่อย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วข้อต่อไปถอดรหัสให้ถูกนะครับออสซี่ แต่ออสซี่ไม่ต้องเสียใจนะลูก ไม่ต้องเสียใจ ผมไม่เสียใจหรอก ไม่เสียใจหรอกทำไมถึงไม่เสียใจล่ะ เพราะว่าผมกำลังจะหัดทำอยู่ แต่ว่าผมคิดอยู่ อ๋อ ว่า ผมไม่เสียใจ ผมกำลังหัดศึกษา หัดเยอะ หัดเยอะๆ จะได้รู้ว่ามันคืออะไร ถูกไหมลูก โอเค พร้อมไหมครับ ไปดูของรางวัลต่อไปนะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างออสซี่รู้สึกไงบอกลุงสิ ๆ รู้สึกอารมณ์เสียมากที่จะไม่มีของขวัญที่มันอยู่ในร้านอ่ะ รู้สึกอารมณ์เสียมาก ที่ไม่มีของขวัญ อยู่ที่ร้าน อยู่ที่ร้าน มันแปลว่าอะไร เดี๋ยวนะ ขอทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง ณ ตอนนี้เนี่ยอารมณ์เสียมากเลย เพราะไม่มีของขวัญที่อยู่ในร้าน ไม่ใช่ แล้วอะไรลูก อยู่ข้างนอกกับผมอารมณ์เสีย อยู่ข้างนอกผมอารมณ์เสีย แล้วตอนนี้ล่ะ ไม่ ตอนนี้ไม่ อารมณ์เสียนิดหน่อย คิดถึงแม่ไหม วันนี้มากับใคร มากับคุณแม่ มากับคุณแม่ ดูหน้าแม่หน่อยไหม ให้แม่ให้กำลังใจหน่อยไหม อืม เอาไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูของรางวัล เอาอย่างนั้นนะลูกนะ ทีมงานครับ ขอภาพคุณแม่ของน้องออสซี่หน่อยครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ คุณแม่นะ โอเค ใช่ไหมแม่หรือเปล่า ใช่ กำลังใจมายัง มีอะไรอยากจะคุยกับแม่ก่อนไหมผมห่วงมาก ผมห่วง ห่วง ห่วง ห่วงกับของที่สิ่ง
อาจจะเล่นไม่ได้ผมห่วง อ๋อ เพราะผมคือ ขอห่วง คือตอนนี้เนี่ยเป็นกังวลห่วงมาก อย่างนั้นใช่ไหมไม่เป็นไรลูกไม่ต้องเครียดนะ เราจะมีของให้ในทุกๆข้อเลย เดี๋ยวจะต้องได้สักข้อหนึ่งลูกเนาะคุณแม่อยากจะบอกอะไรบ้างไหม บอกค่ะ เชิญครับ ออสซี่ครับทำเต็มที่ลูก แม่รักลูกครับออสซี่ทำได้ครับ โอเคขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณครับ โอเคเอาแล้วนะฮะคุณแม่บอกแล้วว่าออสซี่ทำได้ นะลูกนะ ถ้าอย่างนั้นไปดูของนะฮะจาก Enfago A+ มานี่คือนะฮะของชิ้นแรกที่เราจะมอบให้ถ้าเกิดว่าตอบถูก อยู่ที่จะเลือกหรือไม่เลือกแล้วแต่นะ แล้วอันนี้คือบ้านพระหรือเปล่า เป็นบ้านพระหรือเปล่า ตอบ เดี๋ยวลุงยังไม่ตอบ ลุงยังไม่ตอบว่าเป็นบ้านพระหรือเปล่า ตอนนี้ลุงยังตอบไม่ได้ ไปดูของอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ ขอของรางวัลจากแคลชีสเวเฟอร์ซอสไส้ครีมรสชีส อย่าพูดนะ อย่าพูดนะ ห้ามพูด ห้ามพูดนะ แก๊งสติลห้ามพูดนะ ไม่รู้ ออสซี่ดูไว้นะครับสองสิ่งนี้นะ ถ้าหากว่าตอบถูกข้อนี้เลือกไปเลยชิ้นหนึ่ง เราไปฟังนะครับว่าภาพนี้นะฮะมีกี่พยางค์นะครับ ผู้ช่วยครับกี่พยางค์ครับ 2 2 พยางค์2 พยางค์นะครับ2 พยางค์นะ เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะไปดูรหัสภาพกันนะครับ ขอรหัสภาพครับ ออสซี่ลูก เห็นอะไรอยู่ในภาพนี้บ้าง เห็นหลอดกับไฟไหม้ เห็นหลอดกับไฟไหม้เห็นอะไรอีก มีเห็นอะไรอีก หืม เห็นแก้ว เห็นแก้วด้วย เห็นแก้วด้วย เห็นหลอดด้วย เห็น หันแก้ ไฟ ว ไหม้ หันแก้วกลับมา ออสซี่ ถ้าพร้อมบอกลุงนะ พร้อมเปล่า พร้อมอยู่แต่ว่าขอคิดก่อน 2 พยาง พร้ ค์ อม นะ อ ค ยู่ รับ พร้อมอยู่แต่ขอคิดก่อนเขาบอก 2 พยางค์แค่ 2 คำนะออสซี่ เมื่อกี้ออสซี่พูดว่าหลอดกับไฟไหม้ แต่มันเมื่อกี้มันมี 3 พยางค์ออสซี่ก็คิดแค่ 2 แต่พวกเรารู้แล้ว แต่จะไม่บอก ออสซี่ดูดีๆ ไฟอะไรเนี่ย ไฟไหม้อะไระ หลอดกับไฟไหม้ ไฟไหม้อะไรอยู่ลูก ไฟไหม้สาย อ่า สายต้นไม้ ไฟไหม้ใส่ต้นไม้อยู่ เพราะ ใช่ไหม ใช่อ่ะ อันที่มันต้นไม้ล้มแล้วก็มันจะมีไฟไหม้ขึ้นมา 2 พยา ส ง อง ค์รู้เป ภา ล่า พเนี้ยรวมกันแล้วได้เป็นคำว่าอะไร คิดดีๆ หลอดภาษาอังกฤษอ่ะ มีไหม ฮะ หลอดภาษาอังกฤษ straw อ่าไฟไหม้ fire ไฟ fire เออ fire ตัวเธอมัน รวมกันไหม ร้อ รวมกันเป็นว่า หลอดไฟไหม้ พร้อมแล้วบอกนะ 2 พยางค์นะ 2 พยางค์ พร้อมไหม2 พยางค์ลูก เมื่อกี้ที่พูดมามัน 3 พยางค์นะ ต้องตัดไปคำหนึ่ง ต้องตัดไปคำหนึ่งนะลูกนะ คิดดี ครับ ๆ พร้อมไหม พร้อม พร้อมนะ 2 พยางค์แล้วลูกนะ 2 พยางค์นะ ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มนะ พร้อมสตีลแล้วนะ พร้อมสตีล ตบแล้ว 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 2 พยางค์ พร้อมนะ ตอบว่า หลอดไฟไหม้ 2 พยางค์ เอาสิ2 พยางค์2 พยางค์อยู่เนอะ2 พยางค์ 2 พยางค์ one two เมื่อกี้หลอดไฟไหม้มัน3ใช่ไหมตัดไปอันนึง ตัดไปอันนึง เป็นสอง ตอบว่า ตอบว่า หลอดไฟไหม้ เอาสิหลอดไฟไหม้กี่อัน 3 มันเกินมา ตัดไปอันนึง ให้เหลือ 2 อัน ใช่ เพ ไหม ราะ2 พยางค์ 2 พยางค์มันคือ 2 พยางค์ใช่ไหมเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่ 3 หลอดไฟไหม้ใช่ไหมตัดไปอันนึง มาถูก เห ทาง ลือ แล้ว กี่พยางค์ ไฟไม่หลอด เป็นไงล่ะ สิไฟไม่หลอดมันกี่พยางค์ไฟไหม้หลอดมันคือ 3 ใช่ไหม ใช่แล้วก็มันตัดไปอันหนึงก็คือไฟ
ไฟไม่หลอด ตัดไปอันหนึงก็คือไฟไหม้หลอด ตัดอะไรไปเมื่อกี้ตัดอะไรไป เมื่อกี้มี 3 ใช่ไหม อ่า ตัดไปอันหนึง ตัดอะไรออกไปลูก ตัดอะไรไป ตัดอะไรไป ตัด ตัดอะไร แก้วออกไป กับอะไร ตัดแก้วออกไป แล้วก็มีไฟไหม้หลอด ไฟไหม้หลอด ตัดแก้วออกไป ไม่ใช่ เมื่อกี้ตอนแรกที่เราตอบ เมื่อกี้ตอนกดปุ๊บ เราตอบว่า หลอด ไฟ ไหม้ มันคือเท่าไหร่ สาม 3 พ แต่ ยางค์ จริง ๆ เราต้องตอบ 2 ตัดไปอันนึง กลายเป็น ไฟหลอด ไฟหลอด เกือบแล้ว เกือบแล้ว ไฟหลอด ไฟหลอด 2 พยางค์แล้ว ไฟหลอด พวกเราสติลแล้วไหม สติลเลยไหม กลับมา ไฟหลอด ไฟหลอดมันคืออะไร ตอบใหม่ไหม ตอบว่า อ่ะเงียบก่อนเงียบก่อน ตอบว่า ไฟหลอด ไฟหลอด เอาสิ เมื่อกี้อะไรรูปอะไรมาก่อน รูปอะไรมาก่อน รูปอะไรมาก่อน เมื่อกี้เราสลับกันใช่ไหมล่ะ เราต้องเรียงตามรูปด้วย 2 พยางค์เมื่อกี้มาถูกทางแล้ว สุดยอด อะไรมา ต้อง ก่ อ อน ย่างนี้ อะไร เลย มาหลัง อะไรมาก่อน อะไรมา อะไรมาก่อน อะไรมาห ส ลั อง ง คำพอ ไป ตอบว่า หลอดไฟ หลอดไฟถูกครับ และในที่สุดตอบถูกไปจนได้ครับแหมไม่เสียแรงที่ทุกคนคอยช่วยลุ้นกันอย่างเต็มที่ อ้าวคอสซี่ของรางวัลเป็นของหนูแล้วนะครับ ออสซี่หลอดไฟก็คือหลอดไฟที่เราใช้เนี่ยเป็นหลอดไฟเนี่ยนะลูกนะ เวลาเปิดไฟปุ๊บเนี่ยหลอดไฟก็จะติด อันนั้นเขาเรียกว่าหลอดไฟถูกไหมนะ เราจะให้ออสซี่เลือกนะครับ ระหว่าง เอาอะไร เอาอะไร ฝั่งนู้นคือเลโก้กับด้านซ้ายมือเป็นอะไรฮะ อันนี้อะไรออสซี่เป็นอะไร บ้านพระ เป็นบ้านพระ เลือกเอาเลย เลือกเอา อยากได้อะไรครับ จับแล้วต้องเอาเลยนะ เอาฮะ จับแล้วนะครับแล้วพี่ไดโนเสาร์ไปเอาเลโก้มาเก็บไว้ก่อน ได้ไปแล้วนะ1 ชิ้นนะ โอเค พี่ปาโลมา บ้านพระไม่เอานะ ไม่เอา บ้านพระไม่เอานะ ไม่เอา โอเคนะครับ เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เราจะไปดูของชิ้นต่อไปที่ออสซี่จะได้ไปนะครับ ขอของรางวัลนะฮะจาก e n f r a g o A+ มาแล้วมาแล้วนะฮะเอาละครับ นี่คือของสิ่งแรก เอาละครับ เราจะมาดูของรางวัลชิ้นต่อไปนะครับ ขอของรางวัลจากแคลชีสเวเฟอร์ซอสไส้ครีมรสชีส มาแล้ว มาแล้ว เอาละครับ นี่นะฮะ มี2 สิ่งนี้นะ มี2 สิ่งนี้ที่จะให้เลือก เตรียมสติลกัน นะครับ มาฟังว่ารหัสภาพนี้ ต้อง มี สติ กี่ ล พยางค์นะครับ ผู้ช่วยครับ ให้เขาตอบผิด ผู้ช่วย รหัสภาพนี้กี่พยางค์ครับ มายูมายูรหัสภาพนี้กี่พยางค์ เอาเข้าเลยครับท่านผู้ชม ของเล่นนี่มันช่างแสนดึงดูด แม้กระทั่งน้องมายูผู้ช่วยของเรานี่ ห่วงแต่ของเล่นจนลืมภารกิจไปแล้วล่ะครับ แต่ก่อนที่จะถามว่ากี่พยางค์ถามก่อน พยางค์เราโอเคแล้วนะ เมื่อกี้ โอ พ เค ยาง ไหม ค์เราโอเคนะ พยางค์คืออะไรนะคำใช่ไหม1 พยางค์2 พยางค์3 พยางค์เราเข้าใจแล้วนะ 3 พยาม เออ โอเค 3 พยางค์ และรหัสภาพนี้นะครับ มี 2 พยางค์ เฮ้ยสองพ 2 ยาง พ ค์ ยางค์นะครับ ไปดูรหัสภาพนะครับ ขอรหัสภาพครับ เอาละออสซี่ ดูสิ มันมีอะไรบ้างอยู่ในภาพนี้ ผมไม่รู้อันที่มันสีแดงอ่ะ ไม่รู้ว่าสีแดงนี่คืออะไร ไม่รู้ ลองดูดีๆ ลองดูดีๆ งั้นมาดูทางด้านภาพขวาก่อน คืออะไร เห็นอะไรอยู่ในภาพ แก้ม เห็นแก้ม เห็นแก้ม และเห็นอะไรอีก อันเย็น ฮะ
ชื่ออันเนียน อ๋อ อ๋อ รู้ภาษาอังกฤษ รู้จักภาษาอังกฤษถูกไหมลูก ภาษาไทยรู้ไหม ไม่รู้ภาษาไทยเหรอ มายูรู้จักไหมมายูรู้จักไหม นู่นอะรู้ไหม นิดหน่อย นิดหน่อยแล้วรู้จักนิดหน่อย ไอออนเนียนมันไว้ทำอะไร อันนั้นมันต้องแกะแกะอันที่มันสีแดงๆออกก่อน เพราะว่ากินไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตามันไหล ใช่นะฮะแต่ทีนี้ภาษาไทยอะลูกภาษาไทยเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดจะถอดรหัสพยางค์สองพยางค์เนี้ยนะครับ มารวมกันเนี่ยหนูต้องรู้เป็นภาษาไทย อันนี้คือแก้มใช่ไหมที่บอกมา เคยทำอะไรกับแก้มแม่ไหมแก้มแม่ แก้มเอาไว้ใช้เคี้ยว แก้มเอาไว้ใช้เคี้ยว เคี้ยวข้าว แก้มเนี่ยเอาไว้ใช้เคี้ยวข้าวไม่รู้แล้วทำอะไรได้อีก แก้มเอาไว้ทำอะไรอีก เคยเห็นพ่อทำอะไรกับแม่บ้างไหม ตี ตีแก้มแม่ โอ้โห น้องออสซี่ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะหยอกล้อกันนั่นแหละครับแหมนี่แหละครับ เด็กๆ ความใส่ซื่อของพวกเขา เห็นอะไรคิดแบบไหนก็จะพูดออกมาแบบนี้อย่างแน่นอน สรุปว่าจะถอดรหัสในข้อนี้ได้หรือไม่นั้น คงต้องตามลุ้นกันในช่วงหน้ากันแล้วนะครับ พ่อตีแก้มแม่เหรอลูก ใช่เพราะว่าแม่ไม่ฟังพ่อ โดนตีแรงที่สุด แม่ร้องไห้ เย็นลูกใจเย็นปัญหาชีวิตของเราเก็บไว้ที่บ้าน ไม่บอกเอาแบบน่ารักนะ พ่อทำอะไรกับแก้มแม่เอาเบาๆเบาๆนะลูก เรื่องบางเรื่องของพ่อกับแม่เนี่ย เราก็ไม่ต้องบอกหมดเสมอไปนะลูกนะ ครับคือ ทำไงครับ คุณพ่อตีแก้มแม่แต่ว่าไม่เจ็บเย อ๋ อะ อไม่ ไม่ เจ็ เจ็ บบ เยอะ ตียังไงลองตีสิตีดิ ตีอย่างนี้เลยเหรอ มันจะแรงไปไหม แต่ถ้าเกิดไม่ใช้มือ ใช้มือแล้ว พ่อทำอะไรกับแก้มแม่อีก เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไร คิส แล้วออสซี่เคยทำอะไรกับแก้มแม่บ้าง เคยทายา ทายาให้แม่ ใช่เพราะ ทา ว่า ยาให้ทายาทำไมทายาทำไมลูก เพราะว่าพ่อโดนตีโดนเลือดออกนิดนึง แล้วลูก มันโหดร้ายเกินไปนะลูกนะ เรื่องปัญหาของครอบครัว เอาเก็บไว้ในบ้าน เอานุ่มๆ โอเคไหม อะไรนะ มายูบอกว่าอะไรนะ อะไรนะ ผมแก้ม อุ้ย ได้ยินไหม อุ้ย ไม่ได้ยินเพราะว่าเร็วไป มายูพูดช้าๆสิลูก พูดว่าอะไรนะ พูดว่า เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ แก้มเก่ง อะไรนะ แก้มแดง แก้มแดง ๆ แล้วมายูทำไมแก้มเมื่อกี้อะไรแก้มนะ ฮะ ห้ามบอกมาก อ๋อห้ามบอกมากห้ามบอกมาก โอเคออสซี่ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้ว เมื่อกี้ได้ยินมายูพูดไปไหมเขาหลุดปากไปเมื่อกี้เนี่ย ถือว่ายกประโยชน์ให้นะ มายูพูดไปแล้ว จะตอบไหมเอ้ากดเลย ไม่ยอมกดเว้ย โอ้ อะไรแก้มนะ อะไรแก้ม ยังไง ยังไง กดแล้ว กดแล้วนะครับ ตอบว่า แก้ม อะไรแก้มฮะสองพยางค์มีคำหน้าคำว่าแก้ม ตอบว่า แก้มปืน อ้าวงง ถึงกับอึ้งกันทั้งสตูดิโอกันเลยนะครับ แก้มปืนมาจากไหนกันเลยครับเนี่ย ขนาดว่าน้องมายูนี่มาใบ้ให้อย่างเต็มที่แล้วเชียว แบบนี้ของรางวัลในข้อนี้เสร็จทีมสตีลอีกแน่ๆเลยละครับ และคำตอบนี้นะครับ ผิดครับ พวกเราพร้อมหรือยัง แน่นอนเลยว่าเรื่องของภาษาไทยเนี่ยพวกเราถนัดอยู่แล้ว น้องออสซี่อาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะไม่ค่อยถนัดคำนี้ แต่แก๊งสติลของเรารู้แน่นอนใช่ไหม ถ้ารู้แล้ว ทุกคนเอามือจับหูพร้อม ครับ ห ผม นึ่งสองกดจับ โอเค ลีวา โอเค ถามหน่อย เห็นน้องเขานั่งเงียบอยู่นานนะ ฮะ น้ำลายบูดหรือยังครับอารีวายรู้สึกไงบ้างมั่นใจไหมครับ มั่นใจ คำภาพแรกคือภาพอะไร หัวหอม หัวหอม แล้วภาพที่สองคือภาพอะไร แก้ม แต่มันสองพยางค์นะ ตอบว่า ตอบว่า หอมแก้ม หอมแก้ม คือคำตอบที่ ถูกครับ มาเลย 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 มา
มาเลยมาเลยมาเลย เอาไปเลย ไหนดูซิได้อะไร อุ๊ย เป็นของเล่น เป็นแบบว่า อุ๊ย เครื่องบินด้วย อยากได้ปะหยิบไปเลย พลาดของเล่นไปอีกแล้วนะครับสำหรับน้องออสซี่ในข้อนี้ อย่าเพิ่งเสียใจไปครับ ยังเหลือให้ลุ้นอีก 2 ข้อ สู้ๆนะครับออสซี่ เอาละครับ เรามาดูของชิ้นต่อไปนะครับ ว่าออสซี่จะชอบหรือไม่ชอบนะครับ ของจาก Enfagrow A+ โอ้ย โอ้โหยนี่ แม่อย่าว่าแต่คุณแม่เห็นแล้วตาลุกเลยครับ ผมเห็นนี่ก็ตาลุกวาวอยู่กับคุณแม่อีก เพราะนี่มันก็คือกระเป๋าหลุยส์วิตตองรุ่นพิเศษดาวินชีลิมิเต็ดอีดิชั่นราคานั้นสูงถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวครับ เอาละเอาละนี่นะครับเป็นของชิ้นแรกนะ ถ้าตอบถูกเลือกชิ้นนี้ไปก็ได้ เอาละครับ เราจะมาดูของรางวัลชิ้นต่อไปนะครับ ขอของรางวัลจากแคลชีสเวเฟอร์ซอสไส้ครีมรสชีสมามานี่นี่โอ้ออสซี่ ลุงถามหน่อยออสซี่ โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก โตขึ้น อยากเป็นตำรวจทหาร อยากเป็นตำรวจทหาร อ๋อ แต่ไม่รู้จะเป็นตำรวจหรือทหาร แต่ไอกระเป๋าอันนั้นน่ะ หนูขอได้ไหมอ่ะหลุยส์วิตตองเลยนะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ โอ้อะไรคะ คิดไว้ในใจว่าอยากจะได้อะไร ตกลงไหม ตกลง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาดูก่อนว่า รหัสภาพนี้มีกี่พยางค์ผู้ช่วยครับ ภาพนี้มีกี่พยางค์ครับ 3 3 พยางค์นะ ครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะไปดูรหัสภาพนะครับว่ารหัสภาพ 3 พยางค์คือภาพอะไรนะ ครับ ขอรหัสภาพครับ รหัสภาพมี3 พยางค์โอ้โห แล้วดูครับแต่ละรูป เห็นอะไรบ้างลูก เห็นหนอน เห็นหนอน เออ เห็นหนอน หนอนสีเขียว หนอนสีเขียวด้วย แล้วก็อะไรอีก แล้ว หน ก็ อนสี ภาพอะไร เขียวด้วยหนอนทำอะไรอยู่ หนอ ทำ น อะไรอยู่ แค่เดิน หนอนเดินอยู่แล้วมีอะไรอีก เห็นอะไรในภาพอีก คนกลัวผี เห็นคนกลัวผี เห็นคนกลัวผีอยู่เห็นคนกลัวผีอยู่ เห็นอะไรอีกลูก เสื้อ อะไรนะ เสื้อ เสื้อฝน เห็นเสื้อฝนอยู่ด้วย เห็นเสื้อฝนอยู่ด้วย ถามไปยังลูกคำที่หนึ่ง มัน คือ คือ อะ อะไร ไร คำที่หนึ่งคือ หนอน หนอนถูกต้องคำที่สองคือ ผี ผีใช่คำที่สามคือ เสื้อ รวมกันเป็น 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 ยังไงฮะ อู้จะกดแล้วอู้จะกดแล้วทุกคน ยังไงจะกดไหม ทุคนจะกดแล้ว กดไหม กดเลย โอเค ตอบว่า หนอนผีเสื้อ นอนผีเสื้อ และคำตอบนี้ ถูกครับ ตอบถูกอีกแล้ว ตอบถูกแล้ว อ่ะ ฝั่งไหน ถ้าอย่างนั้นให้ออสซี่ตัดสินใจเลือก อยากได้อะไร อยากเอ่อ อยากได้อะไร อืมคิดก่อน อยากได้อะไร ถึงเวลาที่ต้องหนักอกหนักใจของลูกผู้ชายตัวน้อยๆคนนี้อีกแล้วสิครับ ว่าเขาจะเลือกกระเป๋าสุดหรูที่คู่ควรกับคุณแม่ที่เขารัก หรือว่าของเล่นที่ต่อยอดอาชีพในฝันของตัวเองเอาละครับมาดูกันว่าออสซี่นั้นจะเลือกอะไร ตอบถูกแล้วนะ ตอบถูกแล้วอยากได้อะไร คิดก่อนนะ อยากได้อะไรไปแล้วไปหยิบเลย อยากได้อะไรไปหยิบอันนั้น อยากได้อะไรไปหยิบอันนั้น โอ้ย อยากได้อะไร โอ้โห สุดท้ายเด็กก็ยังเป็นเด็กนะครับคุณผู้ชม เลือกของที่เขาชอบมากกว่าของที่มีค่านั่นเองเลยครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับคุณแม่ ยังเหลืออีก1 ข้อ ยังมีลุ้นรางวัลของคุณแม่อยู่นะครับ เอาสิลูก นี่ก่อน ทำไมไม่อยากได้อันนี้อะ กระเป๋าหลุยส์วิกตองเลยนะลู เอา ก ไปให้แม่ไม่เอาเหรอ ไม่เอาแม่ไม่เป็นเด็กดิ โอ้แม่ไม่เป็นเด็กดี
แต่กระเป๋าใบเนี้ยมันแพงมากเลยนะลูกนะ ไม่ เอ ใช่ อไม่ซื้อหรอกแพง แม่ไม่ซื้อหรอกแพงแม่ไม่ซื้อหรอกแพ แม่ ง ส่วนใหญ่ใช้กระเป๋าแบบไหนครับคุณแม่ เออฮะอะไรนะลูก เป็นแบบนี้แต่ว่าไม่บิ๊กไซส์ อ๋อเป็นแบบนี้แต่ไม่บิ๊กไซส์ ใช่ แล้วทำไมไม่เอาไว้ใช้เองอ่ะลองถือสิลูก ลองถือสิ ไม่ ไม่ถือด้วย ถือด้วย ไม่ถือ อุ๊ยกระเป๋า ลองถือกระบองสิกระบอง ถือกระบอง ถือเป็นเปล่าถือเป็นเปล่า อ่า ใช้เป็นเปล่า ออกุญแจมือด้วยกุญแจมือถือว่าตอบถูกนะครับ ก็เอาไปแล้วนะฮะทั้งกุญแจมือแล้วก็กระบอง